Preposition หรือบุพบทเป็นหนึ่งในหัวข้อไวยากรณ์ที่ยังพบว่าผู้เรียนยังเกิดความไม่มั่นใจเวลาจะนำไปใช้เขียนงานเชิงวิชาการเนื่องด้วยมีรายละเอียดอยู่มากบทเรียนนี้ครูจึงขอย้ำและทบทวนการใช้บุพบทใน2ชุดวิดีโอด้วยกันค่ะให้ผู้เรียนชมพาร์ทที่1และพาร์ทที่2ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะเพื่อให้งานเขียนของเรานั้นออกมาถูกต้องและสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ Prepositions มีความสำคัญมากในงานเขียนแทบจะทุกประโยคในภาษาอังกฤษจะต้องมีที่อยู่ของเจ้าบุพบทตัวนี้ค่ะเพราะ Prepositions จะบอกเวลาและความสัมพันธ์ของคำแต่ละคำที่มีต่อกัน Preposition 1 ตัวจะวางข้างหน้าความคิดหนึ่งและด้วยเช่นนี้ Prepositions จึงมักถูกวางไว้ก่อนคำนามคำสรรพนามและคำกริยาที่อยู่ในรูปของ gerund หรือ ing ซึ่งจะทำหน้าที่เริ่มต้นวลีที่เป็นคำนามนะคะและวิธีง่ายที่สุดที่จะใช้บุพบทให้ถูกต้องก็คือการทำความคุ้นเคยพูดและใช้เขาบ่อยๆค่ะ Prepositions อาจแบ่งตามชื่อเรียกของเขาเช่นการใช้ preposition ของ at ของ in หรือของ onแต่บทเรียนนี้ครูจะขอแบ่ง preposition เหล่านี้ตามหน้าที่ของเขาที่มีต่อคำหรือวลีในประโยคค่ะอันแรกจะเป็น preposition ที่เกี่ยวกับเวลา prepositions ที่เกี่ยวกับสถานที่ preposition ที่ใช้ในสำนวน preposition ที่ใช้กับกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์ preposition ที่ใช้คู่กับคำนาม prepositions ที่ใช้คู่กับคำกริยาและ prepositions ประเภทบุพบทวลีค่ะ expressions of time prepositions บอกเวลาโดยใช้ in on และ at preposition บอกเวลาโดยใช้ in ได้แก่อะไรบ้างเราจะไล่จากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ in century in decade in year in season in month and in part of day ส่วนตัวอย่างการใช้ก็คือ in century เช่น in the 21st century in decade in the 2010s in year in 2021 in season in winter in month in July and in part of day เช่น in the morning in the afternoon and in the evening preposition บอกเวลาโดยใช้ on มีอยู่2อย่างก็คือ on day and on date เช่น on Monday on Friday on date เช่น on July the 9th เป็นต้นค่ะ preposition ที่บอกเวลาโดยใช้ at คือบอกเป็น am หรือ pm เช่น at 9 a.m. กับบอกเป็นช่วงเวลาเช่น at noon at night at duskและ at dawn expressions of place preposition ที่บอกที่ตั้งของสถานที่โดยใช้ in on และ at preposition บอกที่ตั้งของสถานที่โดยใช้ in ได้แก่ in continent in country in state in city in building in room in location วิธีจำจะจำจากใหญ่มาหาเล็กเหมือนเดิมค่ะมาดูตัวอย่างเลยค่ะ in continent เช่น in Asia in country เช่น in Thailand in state เช่น in Texas in city เช่น in Bangkok in building เช่น in the bank in room เช่น in the conference room in location เช่น in the front in the middle in the back และ in the world preposition ที่บอกที่ตั้งของสถานที่โดยใช้ on เช่น on road on the floor and on earth ดูตัวอย่างค่ะ on road หรือ on street เช่น on Sukhumvit road on the floor เช่น on the first floor on the second floor แต่เราจะใช้ in the basement และ on earth เราไม่ใช้ on the earth นะคะ
prepositions ที่บอกที่ตั้งของสถานที่โดยใช้ at คือการให้ที่อยู่ค่ะ เช่น at 38/9 สีลมซอย 9 preposition used with sets of expression preposition used ที่ใช้สำนวนโดยใช้ in on และ at มาดูอันแรกกันก่อนเลย prepositions ที่ใช้กับสำนวน in เช่น in book in magazine in newspaper in charge of in common with in detail in existence in general in practice or in theory in the past in the future in a row และ in style ส่วน preposition ที่ใช้กับสำนวนโดยใช้ on เช่น on air on radio on television on an airplane on a bus on a train and on purpose preposition ที่ใช้กับ at นะคะเช่น at best at worst at birth หรือ at death at first at last at once at the moment at present และ at random preposition ที่จับคู่เป็นสำนวนเหล่านี้ต้องจำและพูดให้ติดปากไม่ทราบความหมายคำไหนต้องเปิดพจนานุกรมนะคะเพราะล้วนแล้วแต่เป็นคำที่เราต้องใช้กันบ่อยในบริบทของห้องเรียนและในชีวิตประจำวันค่ะ